กลยุทธ์การเขียนที่สำคัญในการทบทวนวรรณกรรม การเขียนทบทวนวรรณกรรมผู้เรียนจะได้ขอยืมหรือดึงข้อมูลมากมายจากแหล่งการเรียนรู้ที่น่าเชื่อถือและนำเสนอข้อมูลที่มีค่าเหล่านั้นเพื่อใช้เป็นหลักฐานและเป็นข้อสนับสนุนให้กับงานวิจัยของตนในขั้นตอนการเขียนทบทวนวรรณกรรมนี้ผู้เรียนจะได้นำความรู้ในการถอดความและสรุปความมาใช้กันอย่างจริงจังเพราะกลยุทธ์ทั้งสองจะช่วยผู้เรียนเป็นอย่างมากในการโอนถ่ายข้อมูลที่สำคัญจากแหล่งการเรียนรู้ต่างๆผู้เรียนยังต้องมีเทคนิคในการอ้างอิงภายในเนื้อเรื่องเช่นการเขียนแบบ indirect quotation เพื่อนำงานเขียนของผู้อื่นนักเขียนอื่นๆมาอ้างถึงในงานวิจัยตนเมื่อผู้เรียนต้องถอดความหรือทำ paraphrasing ในการทบทวนวรรณกรรมผู้เรียนต้องพยายามใช้คำพูดที่เป็นของตัวเองผู้เรียนควรทับศัพท์หรือใช้คำศัพท์เฉพาะทางที่เป็น technical term ห้ามเปลี่ยนแปลงเป็นคำใหม่ค่ะผู้เรียนต้องให้ข้อมูลที่เป็นรายละเอียดที่ชัดเจนผู้เรียนต้องไม่ใส่ความคิดเห็นส่วนตัวในการถอดความแต่ควรรักษาข้อความให้ใกล้เคียงที่สุดกับงานเขียนต้นฉบับผู้เรียนควรใช้ตัวเชื่อมแบบ conjunction และ transitional signal เพื่อเชื่อมในระดับคำระดับประโยคระดับย่อหน้าเพื่อให้งานเขียนนั้นไหลลื่นและมีความสอดคล้องกันทั้งเรื่องการใช้คำกริยาและวลีในการขึ้นต้นประโยคอ้างอิงข้อ 1. การสรุปความจากงานเขียนของผู้อื่นมีองค์ประกอบอยู่2ส่วนใหญ่ๆคือส่วนที่เป็นข้อมูลของผู้เขียนต้นฉบับที่อ้างอิงมาและส่วนที่เป็นข้อมูลที่เราสรุปนำมาใช้ข้อ 2. มีคำกริยาที่ใช้ในการอ้างอิงเพื่องานเขียนประเภทนี้โดยตรงและสามารถแสดงถึงทัศนคติของผู้เขียนที่มีต่องานเขียนนั้นด้วยเช่น discuss examine explain maintain present review say และ state คำกริยาเหล่านี้สามารถตามได้ด้วยข้อสรุปเพราะใช้ในบริบทของกรรมหรือ objective ของประโยคข้อ 3. คำกริยาเช่น affirm allege argue assume assert claim contend imply mention maintain presume คำกริยาเหล่านี้ต้องมี that ตามหลังก่อนที่เราจะใส่ข้อสรุปที่จะนำมาใช้ข้อที่ 4. ส่วนในการสรุปความอ้างอิงที่มีเนื้อหาที่เราขอยืมมายาวมากผู้เรียนอาจจะใช้วลีดังต่อไปนี้เชื่อมก่อนที่เราจะดำเนินต่อเช่น The article further states that Goodman goes on to say that the author further argues that ส่วนคำว่า maintain และ state เราใช้ that หรือไม่ใช้ that ก็ได้ขึ้นอยู่กับบริบทและที่สำคัญผู้เรียนควรจะเปิดพจนานุกรมเพื่อช่วยในการเขียนเสมอค่ะตัวอย่างการใช้การสรุปความในการทบทวนวรรณกรรมการอ้างอิงในเนื้อเรื่องอาจทำได้แตกต่างกันไปบ้างก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของงานเขียนที่เราอ้างอิงมาเรามาดูตัวอย่างข้อที่ 1 กันจะเป็นการนำเอาบทความมาอ้างอิงบทความนี้เป็นของสมศักดิ์เราจึงเขียนว่า in สมศักดิ์ apostrophe s เพื่อแสดงว่าสมศักดิ์เป็นเจ้าของ article ส่วนชื่อบทความนี้จะอยู่ในเครื่องหมายคำพูดตามด้วยคอมมาเพื่อขั้นข้อมูลอ้างอิงจากข้อมูลที่เราสรุปมาเองตัวอย่างข้อที่ 2เราสามารถขึ้นต้นประโยคที่เราจะอ้างอิงด้วย according to สืบเนื่องจากรายงานของสจ๊วตกับดักลาสส่วนชื่อรายงานของเขาทั้งสองนำมาใส่ในเครื่องหมายคำพูดแล้วตามด้วยคอมมาก่อนที่จะนำข้อสรุปของเรามาเติมตัวอย่างข้อที่ 3 paper หรืองานเขียนที่ไม่ทราบชื่อชิ้นงานนี้ทราบแต่ชื่อผู้เขียนและทราบว่าเกี่ยวข้องกับอะไรเราจึงเขียนว่าสันสุดาแอนพนิชใส่ apostrophe s ก่อนหน้าปีชิ้นงานของเขาทั้งสองคนตามด้วยบุพบท on ก่อนหน้าเนื้อหาว่าเกี่ยวข้องกับอะไร physical และ emotional health โดยใช้กริยารายงานคือ discuss ซึ่งเป็นคำกริยาที่ไม่ต้องตามด้วย that ตัวอย่างนี้เราจึงไม่มีคอมมาแล้วเราก็สามารถใส่ข้อความที่เราสรุปมาได้เลย
ตัวอย่างข้อที่ 4 เป็นการอ้างอิงจากหนังสือ โดยเราสามารถเริ่มอ้างอิงด้วยคำว่า author ผู้เขียน ตามด้วยชื่อเต็มของผู้เขียน Jackie Young บรรยายต่อว่า in her book แล้วระบุชื่อหนังสือซึ่งอยู่ในตัวเขียนเอง ไม่ใช้เครื่องหมายคำพูดเหมือนพวกบทความหรือรายงานนะคะ และก็ไม่ขั้นด้วยคอมมาเพราะยังไม่จบการให้ข้อมูลของงานต้นฉบับ ใช้คำกริยาเพื่ออ้างอิงถึงหนังสือของแจ็คกี้ยังด้วย states that หรือจะใช้ claims that argues that maintains that suggests that ครูหวังว่าผู้เรียนคงจะพอนึกออกกันแล้วว่าการอ้างอิงภายในเนื้อเรื่องเราจะเขียนกันอย่างไรได้บ้าง ข้อแนะนำในการเขียนการทบทวนวรรณกรรม ข้อแรกต้องรู้และมีความเข้าใจในหัวข้องานวิจัยและต้องทราบว่าใครจะเป็นผู้อ่านของเรา ข้อ 2 ต้องทบทวนงานเขียนงานวรรณกรรมต่างๆบทความทางวิชาการและบทความในสาขาวิชาที่เราศึกษาอยู่ ข้อ 3 เราควรจะให้ความสำคัญกับงานเขียนใหม่หรืองานเขียนที่ปัจจุบันที่สุด ข้อ 4 ผู้เรียนควรใช้กลยุทธ์ในการอ่านที่เราได้เรียนมาในเซกชันที่ 1 กลยุทธ์ในการสกิมสแกนการทำ KWL KWL+ มาช่วยเราในการทบทวนวรรณกรรมที่มีอยู่มากมายตลอดช่วงดำเนินงานวิจัย ข้อ 5 ขณะที่เราอ่านอย่าลืมว่าเรากำลังทบทวนวรรณกรรมเราอาจจะลืมได้เพราะเนื้อหาเยอะเราจึงควรจดโน้ตทำข้อสรุปไว้ด้วย ข้อ 6 อย่าลืมอ้างอิงงานเขียนทุกชิ้นที่เรานำมาใช้ในงานวิจัย ข้อ 7 มันกลับไปทบทวนวรรณกรรมที่เรามีอยู่ในมือและที่เราอาจจะค้นคว้าเพิ่มเติมถ้าเรายังขาดข้อมูลอยู่ดังนั้นในการอ่านทบทวนวรรณกรรมเกิดขึ้นตลอดทุกช่วงของงานวิจัยก่อนระหว่างและหลังงานวิจัยค่ะ